사도행전 4장 12절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하도록 ขอทุกท่านที่น 하겠습니다. มัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อในกิจการบทที่4ข้อที่12ด้วยกันนะครับ 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간의 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 하였더라. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 และ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님께서 당신에게 그리스도의 이름을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงมอบพระนามของพระคริสต์ให้แก่ท่าน 그리스도의 이름은 예수입니다. พระนามของพระเยซูคริสต์พระนามของพระคริสต์นั้นคือเยซูครับ 그 이름은 죽은 자 가운데서 부활하신 และ 이름입니다. พระนามนั้นเป็นพระนามที่เป็นขึ้นมาจากความตาย 그 이름은 죽은 자를 살리는 และพระ 이름입니다. นามนั้นเป็นพระนามที่กอบกู้คนตายครับ 그 이름은요 사단을 꺾은 유일한 และพระนาม 이름입니다. นั้นเป็นพระนามซึ่งเป็นหนึ่งเดียวที่เอาชนะซาตาน 그 이름으로 우리가 살아난 แล้ว 겁니다. เรามีชีวิตอยู่โดยพระนามนั้นครับ 그분은 우리의 유일한 และ 구원자이십니다. พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยผู้เดียวของเรา 그 이름으로 우리가 예배에 나온 และ 겁니다. โดยนามนั้นเรามาอยู่ในที่นมัสการครับ 하나님은 그 이름을 가장 พระ 사랑하십니다. เจ้าทรงรักพระนามนั้นมากที่สุด 그 사실을 이 예배를 통해서 확인하시는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่การนมัสการในวันนี้เราจะมีประสบการณ์กับพระนามนั้น 신라건의 인생이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 เราจะ 하겠습니다. แบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อชีวิตแห่งสวนที่สูญเสียความสุขครับ 신라건은 곧 다시 말하면 에덴 동산에서 떠난 걸 얘기하는 거지요. ส่วนที่สูญเสียความสุขนั้นเป็นการบ่งบอกถึงการถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดน 그래서 제목만으로 보면 เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแค่หัวข้อในวันนี้นะครับ 저와 여러분들이 오늘 힘이 빠질 수 있는데요. เราอาจจะรู้สึกหมดแรงได้ 그 제목 속에 숨겨져 있는 하나님의 비밀을 발견하시기 แต่ 바랍니다. ขอให้เราจะค้นพบความล้ำลึกของพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ในหัวข้อในวันนี้นะครับ 서론적으로 우선 말씀을 드리면요. ในบทนำนี้ครับทุกท่าน 우리가 살고 있는 이 세상에 훌륭한 교육들이 많이 있습니다. ในโลกใบนี้มีการศึกษาที่ยอดเยี่ยมมากมายครับ 아시는 분은 아시겠지만요. ท่านที่รู้จักก็อาจจะรู้แล้วนะครับ 첫째로 보면 수신제가 치국 평천하는 말이 있어요. ในสิ่งแรกอ้างอิงมาจากคำจีนนะครับที่ว่าพัฒนาตนเองบริหารจัดการครอบครัวปกครองประเทศ และนำไปสู่การปกครองโลก 네 단어라고 생각하시면 ให้ 됩니다. เราคิดว่ามันแบ่งออกเป็น4คำครับ 수신 곧 나를 발견하고 나를 내 몸과 마음을 수양하는 거예요. คำแรกก็คือการพัฒนาตนเองคือรู้จักตัวเราเองและบำเพ็ญตนครับ 그런 후에 제가 곧 가정을 세우는 겁니다. และหลังจากนั้นถึงจะเป็นมีครอบครัวและบริหารจัดการครอบครัว 그 후에 치국 나라를 다스리는 거예요. และหลังจากนั้นถึงจะเป็นการปกครองประเทศครับ 그때 천하를 움직일 수 있다는 것이 수신제가 치국 แล้ว 평천하거든요. ในตอนนั้นเองถึงจะทำการครอบครองโลกหรือปกครองโลกนี้ได้ 자신, 가정, 나라, หรือ 세상이지요. ก็คือลำดับเป็นแบบนี้ครับว่าเราส่วนตัวครอบครัวประเทศและโลก 저와 여러분들은 이 삶 속에 있습니다. เราดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้4คำนี้ครับ 세상의 교육이 거의 이 사실을 기준으로 해서 가르치고 แล้ว 있습니다. การสอนของโลกก็มีมาตรฐานอยู่ที่สิ่งเหล่านี้ด้วย 근데 가장 중요한 것이 แต่ 뭐냐면요. ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ 그 네 단어 중에 시작인 수신이에요. ใน 수신. 4คำนี้จุดเริ่มต้นที่เป็นการรู้จักตนเอง 다시 말하면 나에 대한 ห 부분입니다. รือก็คือส่วนที่เป็นของเราครับ 순서적으로 봤을 때 수신이 되면 제가가 될 수 있고 치국이 될 수 있고 평천하가 될 수 있는 ถ้าเรา 거지요. ดูตามลำดับนะครับเมื่อเรารู้จักตัวเราเองเราถึงจะสามารถที่จะรู้จักครอบครัวรู้จักประเทศและรู้จักโลกได้ 그래서 이 수신제가 치국 평천하 중에 중요한 것이 뭐냐면 เพ 수신입니다. ราะฉะนั้นในนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักตัวเองครับ 그래서 그 수신이 어떻게 해야 되는 것이냐? แล้วการรู้จักตัวเองนั้นเริ่มต้นมาจากอะไร 그게 또 네 단어가 있어요. ก็มีอีก4คำครับ 그걸 두고 경물, 치지, 성의, 정심이라고 얘기를 합니다. แล้วสิ่งนี้ถ้าแปลออกมาเป็นไทยเป็นเข้าใกล้รู้อย่างชัดเจนซื่อสัตย์กับใจตัวเองและใจที่ถูกต้องครับ 좀 어려운 것 같지만은요, 쉽게 이해하실 수 있어요. มันอาจจะดูยากไปหน่อยนึงนะครับในวันนี้แต่ขอให้เราเข้าใจง่ายๆครับ 경물은 뭐냐면 ว่าการเข้าใกล้นั้นมันหมายถึงอะไร 내가 상대한테 가까이 가는 거예요. หมายถึงเราเข้าใกล้ฝ่ายตรงข้ามครับ 그래서 치지는 뭐냐? 그 사람의 마음에 쓰는 겁니다. และรู้อย่างชัดเจนคืออะไรคือการที่เรายืนอยู่ในฝั่งตรงข้ามของเขา 저를 돌아봐도요, 사실 제가 만나는 사람 상대방에게 진짜 가까이 갔느냐? หรือถ้าอาจารย์มองดูตัวเองนะครับอาจารย์เข้าใกล้คนอื่นขนาดนั้นหรือเปล่า 내 생각으로 내 마음대로 사람과의 만남에 있었지 그 사람의 마음 편에 서서
그 만남을 생각해 본 적이 있느냐? เราเคยคิดถึงการพบเจอโดยไม่ใช่อยู่ที่ความคิดเห็นของเราแต่อยู่ในความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้ามมากน้อยขนาดไหน 지금까지 우리는 너무 내 중심으로 살았기 때문에 จนถึงตอนนี้นะครับเราดำเนินชีวิตโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเองมาโดยตลอด 상대의 입장에서 별로 서본 적이 없다는 เราเลยไม่ 거예요. เคยยืนอยู่ในฝั่งเดียวกับเขาจริงๆครับ 우리가 자식한테 가까이 가가지고 ในตอนที่เราเข้าใกล้ลูกของเรา 때로는 배우자한테 가까이 가서 หรือในบางครั้งเราเข้าใกล้คู่ที่เราแต่งงานด้วย 아니면 친구한테 가까이 ห 가서 รือเข้าใกล้เพื่อน 내 입장에서가 아닌 그 상대편의 입장에 서서 그 사람을 바라봤느냐 이겁니다. ไม่ได้ยืนในมุมของเราแต่ยืนในมุมของเขาแล้วมองเห็นเขาชัดเจนแล้วหรือยัง 그게 경물이고 그게 치지예요. แล้วนี่คือการเข้าใกล้และรู้อย่างชัดเจนครับ 만약에 그렇게 되면 그 증거가 뭘로 แล้ว 나타나느냐? ถ้าเป็นแบบนั้นหลักฐานที่เกิดขึ้นคืออะไร 성의입니다. คือซื่อสัตย์กับใจตนเองครับ 곧 상대편에 섰는데 곧 나를 발견하게 되는 หรือ 거예요. ก็คือเรายืนอยู่ฝั่งของเขาแต่เรากลับค้นพบตัวเราเอง 그래서 나를 속이지 않고 나 자신에게 진실해지는 거예요. จึงซื่อสัตย์กับใจตัวเองโดยไม่หลอกตัวเองครับ 그랬더니 뭐가 보이느냐? 정심. แล้วพอเป็นแบบนั้นถึงจะมองเห็นอะไร 올바르게 내가 보이고 상대가 보이고 มองเห็นตัวเราอย่างชัดเจนฝ่ายตรงข้ามที่ชัดเจน 세상이 보이는 และ 겁니다. โลกที่ชัดเจนครับ 그래서 경물, 치지, 성의, 정심하면 수신제가 치국 평천하는 거예요. เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใกล้รู้อย่างชัดเจนซื่อสัตย์กับใจตัวเอง และมีใจที่ถูกต้อง เราถึงจะรู้จริงๆครับว่าอะไรคือการรู้จักตัวเอง รู้จักครอบครัวรู้จักประเทศและรู้จักการปกครองโลก 이게 되어졌을 때 และเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น 천하를 다스릴 수 있다는 겁니다. ถึงจะครองใต้ล่าได้ครับ 근데 중요한 것은 แต่สิ่ง 뭐냐면요. ที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 이 땅의 문제는 여러분들이 살아보셔서 아시겠지만 뭐가 ปัญ 문제입니까? หาของโลกใบนี้คืออะไรครับ ทุกท่านเคยดำเนินชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นทุกท่านน่าจะทราบ 수신제가 치국 평천하가 안 돼서 문제예요. ปัญหาคือเราไม่สามารถทำในสิ่งเหล่านี้ได้ครับ 문제는 ปัญหาคือ 수신제가 치국 평천하가 돼야 되는데 เราต้องรู้จักตนเองรู้จักครอบครัวรู้จักประเทศและรู้จักโลก 수신이 안 되고 제가가 안 된 다음에 치국 평천하가 돼서 문제예요. แต่ปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรครับ ไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักครอบครัวแต่จะไปปกครองประเทศ 세상에 사람들이 살아가는 모습을 보면 그렇지 ถ้าเรา 않습니까? ดูภาพพจน์ที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของคนในโลกก็เป็นแบบนี้ถูกไหมครับ 장사하는 사람들을 예를 들면 ถ้ายกตัวอย่างคนที่ทำการค้าขายนะครับ 장사가 너무 안 돼서 문제지요. ค้าขายไม่ได้เลยก็เป็นปัญหา 그래서 장사가 잘 되면 แล้วถ้าการค้าขายมันดีแล้วครับ 또 너무 장사가 잘 돼도 문제인 กา 겁니다. รค้าขายดีเกินไปก็เป็นปัญหา 그래서요. เพราะฉะนั้นครับ 저와 여러분들이 이 사실을 보면서 ขอให้เรามองเห็นถึงการศึกษาของโลกนี้ 깨달아야 될 것이 뭐냐? และสิ่งที่เราต้องตระหนักคืออะไร 하늘과 땅을 통일시킬 수 있는 방법은 우리한테 있지 않다는 การ 겁니다. รวมฟ้าและแผ่นดินนั้นวิธีการไม่ได้อยู่ที่เราครับ 에베소서 1장 10절에 ใน 보면 เอเฟซัสบทที่2ข้อ1 하늘에 있는 것이나 땅에 있는 것이나 다 그리스도 안에서 통일시킨다 ข 그랬었어요. ออภัยครับเอเฟซัสบทที่2ข้อ10นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่บนฟ้าหรืออยู่บนแผ่นดินจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวได้โดยผ่านพระคริสต์เท่านั้น 하늘의 것이나 땅의 것이 모두 그리스도 안에서만 통행이 될 수 있다는 สิ่ง 겁니다. ที่อยู่บนฟ้าและอยู่บนแผ่นดินนั้น สามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวได้โดยภายในพระคริสต์เท่านั้นครับ 근데요. แต่ว่านะครับ 이 천하 통일은 처음부터 하나님께서 우리에게 명령하신 การรว 거예요. มฟ้าและแผ่นดินนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งไว้กับเราตั้งแต่แรก 창세기 1장 28절에 세상을 정복하라고 말씀하신 ใน 거예요. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่28นะครับพระองค์ทรงตรัสแก่เราแล้วว่าให้เราปกครอง 그 말씀대로 예수님도 승천하시기 전에 마지막으로 말씀하신 และ 거예요. ตามพระวจนะนั้นก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์จึงตรัสเช่นเดียวกัน 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 เมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระราชทานฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน 예루살렘과 온 유대와 사마리아 땅까지 이르러 내 증인이 ท่าน 되리라. ทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราทั่วแคว้นเยรูซาเล็มแคว้นยูเดียสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 성령 충만의 권능을 받는 것이 การ 수신입니다. ที่เรารับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือการที่เรารู้จักตนเองจริงๆครับ 예루살렘이 แล้ว 제가예요. เยรูซาเล็มนั่นก็คือครอบครัว 사마리아가 สมา 치국입니다. เรียคือประเทศครับ 땅 끝까지가 และ 평천하예요. ที่สุดปลายแผ่นดินโลกนั่นคือใต้ล่า 이미 하나님은 우리가 세상의 힘이 아닌 하나님의 힘으로 세상 정복할 것을 우리에게 말씀하신 พระ 겁니다. เจ้าทรงตรัสพระวจนะไม่ใช่ให้เราปกครองโลกใบนี้ด้วยกำลังของตัวเราเอง แต่ให้ปกครองโลกใบนี้โดยผ่านกำลังและพระวจนะที่มาจากพระองค์ 하나님이 이 세상을 누구에게 맡기셨느냐 이거예요. นั่นมันหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพระเจ้าทรงมอบโลกนี้ไว้แก่ใคร
여러분 2025년도도 이미 한 달이 지났습니다. ทุกท่านครับปี 2025 ก็ผ่านไปแล้ว1 เดือนนะครับ 우리 엊그저께 송년 예배 드린 것 같은데 벌써 한 달이 지났어요. รู้สึกว่าเมื่อวานซืนคือวันที่เรานมัสการปีใหม่แต่ว่าผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งนะครับ 이 시점에서 여러분들에게 한 가지 물어보고 싶은 게 แล้ว 있습니다. ในจุดๆนี้อาจารย์อยากจะถามทุกท่านครับ 지난 한 달 4주간 1 เดือน 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา 여러분들은 강단을 통해서 주신 하나님의 말씀의 제목을 기억하고 เรา 계시나요? ยังคงระลึกถึงหัวข้อพระวจนะบนธรรมาสน์อยู่หรือไม่ครับ 그 말씀과 비교를 해본다면 오늘의 이 서론의 말씀이 이해가 되실 งั้น 겁니다. ถ้าเราลองเอาหัวข้อพระวจนะบนธรรมาสน์มาเปรียบเทียบกับบทนำในวันนี้เราจะเข้าใจครับ 세상을 정복하는 그 시작은 태초에 จุด 하나님으로부터예요. เริ่มต้นของการปกครองโลกนั้นเริ่มต้นจากพระเจ้าแห่งปฐมกาลครับ 그 태초에 하나님이 세상을 정복하시는 และ 겁니다. พระเจ้าแห่งปฐมกาลทรงปกครองโลกนี้อยู่ 이 세상 자체가 태초에 하나님 เพราะว่า 것이었어요. โลกใบนี้เป็นของพระเจ้าแห่งปฐมกาลครับ 두 번째가 แล้ว 뭡니까? อย่างที่ 에덴의 สองนะครับ 사람입니다. ชาวเอเดนครับ 태초에 하나님께서 세상을 정복하시기로 하시고 พระเจ้าแห่งปฐมกาลต้องการที่จะปกครองโลกนี้ 그 정복을 에덴의 사람에게 และ 맡기셨어요. ทรงมอบฝากการปกครองนั้นไว้กับชาวเอเดนครับ 에덴의 비밀을 알고 에덴으로부터 시작된 사람에게 하나님은 이 세상을 맡기신 거예요. พระเจ้าทรงมอบฝากโลกใบนี้ไว้กับชาวเอเดนและผู้ที่รู้ถึงจุดเริ่มต้นของเอเดนครับ 근데 사람이 แต่ผู้คน 사람의 불순종이에요. กลายเป็นความไม่เชื่อของผู้คนครับ 사람이 불순종을 했어요. มนุษย์นั้นกลับไม่เชื่อฟัง 그 불순종의 결과를 저와 여러분들은 알지요. และผลลัพธ์ของการไม่เชื่อฟังนั้นเรารู้จักกันดีถูกไหมครับ 불순종의 결과는 하나님의 진노입니다. ผลลัพธ์นั้นก็คือพระพิโรธของพระเจ้า 그럼 반대로 순종하면요. งั้นตรงกันข้ามครับถ้าเราเชื่อฟังล่ะ 하나님의 ก็ 기쁨이지요. จะเป็นความปิติยินดีของพระเจ้า 그 하나님이 기쁨으로 그 사실을 믿는 자에게 세상을 맡기시는 และด้วยผ่าน 겁니다. ความยินดีพระเจ้าจึงมอบฝากโลกใบนี้ไว้กับผู้ที่เชื่อฟังเหล่านั้น 불순종한 우리 인간 사람에게 그냥 두지 아니하시고 그 사람을 찾아오셔서 하신 말씀이 뭡니까? มนุษย์เมื่อมนุษย์อยู่ท่ามกลางการไม่เชื่อฟัง พระเจ้าทรงมาหาเขาและทรงตรัสแก่เขาว่าอะไรครับ 네가 어디 있느냐? เจ้าอยู่ที่ไหน 저와 여러분들이 이 말씀 제목만 갖고 사셨다 해더라도요. ทุกท่านครับแค่เรายึดจับพระวจนะที่เป็นหัวข้อและดำเนินชีวิตจริง 그 말씀 속에 있는 것이 세상을 정복하는 ๆ และ 겁니다. การที่เราอยู่ในพระวจนะนั่นแหละครับคือการปกครองโลก 그 말씀 바깥에 있는 자는 아무리 세상을 정복해도 และผู้ที่อยู่นอกพระวจนะไม่ว่าจะปกครองโลกพยายามขนาดไหน 그 정복은 하나님이 원하시는 정복이 아닌 การปก 거예요. ครองนั้นจะไม่ใช่การปกครองที่พระเจ้าต้องการครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 세상의 정복을 하나님이 누구에게 맡기시느냐 이것이 중요한 พ 겁니다. ระเจ้าทรงมอบการพิชิตโลกใบนี้ไว้กับใคร อันนี้สำคัญครับ 하나님은 하나님의 말씀을 가진 자들에게 이 세상을 맡기시는 พระเจ้าทรง 거예요. มอบฝากโลกใบนี้ไว้กับผู้ที่มีพระวจนะคำของพระเจ้า 하나님 말씀과 관계없는 이 땅에 뛰어난 사람들에게 이 세상을 맡기지 พระเจ้า 않으십니다. ไม่ได้มอบฝากโลกใบนี้ไว้กับเราผู้คนที่ไม่มีพระวจนะคำของพระเจ้าแต่ยิ่งใหญ่ในโลก 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 오늘 말씀을 통해서 이 사실을 확인하시기 โดยผ่าน 바랍니다. พระวจนะในวันนี้ขอให้เรายืนยันความจริงนี้ 오늘 본문 내용은 3절 간단합니다. เนื้อข้อพระคัมภีร์หลักในวันนี้นะครับแค่3ข้อสั้นๆครับ 22절 말씀을 ถ้า 보면요. เราดูในข้อที่22นะครับ 첫 번째로 영생을 막으신 อย่าง 하나님이에요. แรกคือพระเจ้าผู้ทรงปิดกั้นชีวิตนิรันดร์ครับ 여호와 하나님이 이르시되 보라 이 사람이 선악을 아는 일에 우리 중 하나같이 되었으니 พระยาเวห์ทรงตรัสว่าพวกเขาเหล่านี้นั้นรู้ความดีและความชั่วเหมือนอย่างผู้หนึ่งในเรา 아담과 하와가 불순종한 결과가 어떻게 됐느냐? ผลลัพธ์ของการที่อาดัมกับเอวาไม่เชื่อฟังนั้นเป็นยังไงครับ 선악의 판단은 하나님의 일입니다. การตัดสินความดีและความชั่วนั้นคือการงานของพระเจ้านะครับ 창조주의 일인데 감히 피조물이 그 창조주의 일 속으로 들어온 เป็น 거예요. การงานของพระผู้สร้างแต่สิ่งทรงสร้างกลับเข้าแทรกแซงการงานนั้น 악을 몰랐던 아담이 악을 알게 된 겁니다. อาดัมที่ไม่รู้จักความชั่วแต่กลับได้รู้จักกับความชั่วครับ 중요한 것은 뭐냐면 악을 알게 되면서 선이 약해진 거예요. แต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อเขารู้จักกับความชั่วเขากลับไม่รู้จักความดีอย่างเลือนลาง 육이 강해지면서 영이 약해진 เพราะ 거예요. เนื้อหนังแข็งแกร่งมากขึ้นทำให้ฝ่ายวิญญาณนั้นอ่อนแอลง 곧 다시 말하면 육은 밝아지고 영은 어두워진 หรือ 거예요. คือเนื้อหนังนั้นสว่างมากขึ้นแต่ฝ่ายวิญญาณนั้นมืดมัวลง 그 영이 어두워지면 어떻게 되느냐? และเมื่อฝ่ายวิญญาณนั้นมืดมัวจะเป็นยังไงทราบไหมครับ 영이 어두워지게 되면 당연히 23절에 보니 22절 그 후반절에 보니까 죄를 지을 수밖에 없지요. เพราะฉะนั้นใน
อ่าข้อหลังของข้อที่ 22 นะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงเข้าไปสู่การทำบาปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ 그가 손을 들어 그 선악과를 따먹을 수 있다는 생명을 아는 나무를 따먹을 수 있다는 เขา 겁니다. สามารถที่จะยื่นมือไปกินผลแห่งชีวิตได้ 여러분 죄라는 거는요. ทุกท่านครับสิ่งที่เรียกว่าบาปเนี่ย 한 번 지을게 되면 또 다시 지을 수 있는 게 죄입니다. ถ้าทำไปแล้วครั้งหนึ่งก็จะสามารถทำต่อไปได้นั่นคือบาปครับ 죄를 많이 경험하는 건 좋은 게 เพ 아니에요. ราะฉะนั้นการที่เรามีประสบการณ์กับความบาปเยอะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ 우리가 죄를 한 번 정도는 경험할 수 있지만 หนึ่งครั้งเราอาจจะมีประสบการณ์ได้ 그게 두 번, 세 번이 되면 แต่ถ้ามันเป็น2, 3, 4 ครั้ง 이제는 정말 죄 속으로 들어가는 มัน 겁니다. เป็นการเข้าไปอยู่ในบาปครับ 그래서 우리는 한 번의 죄를 통하여 เพราะฉะนั้นโดยผ่านเพียงบาปเพียงครั้งเดียว 그 죄가 뭔지를 깨닫는 것이 중요해요. ขอให้เราตระหนักถึงความบาปสิ่งนี้ครับที่สำคัญ 그래서 그 죄를 짓게 되면 결과는 어떻게 되느냐? และผลลัพธ์ของการทำบาปลงไปนั้นจะเป็นยังไงครับ 당연히 그 죄에 빠져들어서 죄와 함께 살게 되는 แน่นอน 거지요. ครับว่าจะจมอยู่ในความบาปและจะดำเนินชีวิตร่วมกับความบาป 그래서 죄를 지은 인간이 영생을 하는 그 자체가 저주인 เพ 거예요. ราะฉะนั้นการที่มนุษย์ที่ทำบาปลงไปแต่กลับมีชีวิตนิรันดร์ได้อยู่ในชีวิตนิรันดร์มันจะกลายเป็นคำสาปแช่งครับ 그래서 하나님은 죄를 지은 죄인이 생명나무를 따먹지 못하도록 그 생명나무를 지키게 한 นั่น 겁니다. เป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงปิดกั้นทางที่จะเข้าสู่ต้นไม้แห่งชีวิตเพื่อไม่ให้คนบาปจะมีชีวิตนิรันดร์ 여러분 죄를 지은 사람이요 ทุกท่านครับคนที่ทำบาปลงไปนะครับ 영생을 한다? แต่กลับมีชีวิตนิรันดร์ 그게 엄청난 저주인데요. มันเป็นคำสาปแช่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ 그 결과가 지옥인 겁니다. และผลลัพธ์นั่นก็คือนรก 여러분 요한복음 5장 29절에 ทุก 보면요. ท่านครับถ้าเราดูในพระวจนะในยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 29 นะครับ 부활에 대한 말씀이 나오는데요. เป็นพระวจนะเกี่ยวกับการเป็นขึ้นมาจากความตาย 그 부활에는 생명의 부활이 있고 심판의 부활이 การ 있습니다. เป็นขึ้นมานะครับมีการเป็นขึ้นมาสู่ชีวิต และการเป็นขึ้นมาสู่การพิพากษา 모든 인간은 다 부활하는 ม 거예요. นุษย์ทุกคนเป็นขึ้นมาจากความตายครับ 근데 어떤 부활을 하느냐 이게 แต่ว่า 중요한 เป็น 거죠. ขึ้นมาจากความตายเพื่อไปสู่อะไรสิ่งนี้สำคัญกว่าครับ 그 부활이 생명의 부활이냐 심판의 부활이냐 ว่า 이거예요. การเป็นขึ้นมานั้นเป็นการเป็นขึ้นมาสู่ชีวิตหรือสู่การพิพากษา 다시 말해서 생명의 부활은 영원히 사는 거고 หรือถ้าพูดใหม่นะครับการเป็นขึ้นมาสู่ชีวิตคือการมีชีวิตนิรันดร์ 심판의 부활은 영원히 지옥에서 사는 การ 겁니다. เป็นขึ้นมาสู่การพิพากษานั้นคือการที่ใช้ชีวิตอยู่ในนรกชั่วนิรันดร์ครับ 여러분 지옥이 없다면 ทุกท่านครับถ้าไม่มีนรก 굳이 천국 가는 우리가 감사할 이유와 기쁨이 있을 이유가 없어요. เราก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปิติยินดีกับการที่เราไปแผ่นดินสวรรค์ถูกไหมครับ 또 전부 다 지옥이라면 งั้นถ้ากลับกันมนุษย์ทุกคนต้องลงนรกหมด 우리 인간은 소망이 없는 มนุษ 거예요. ย์ก็ไม่มีความหวังเช่นกัน 그래서 우리의 신앙은 เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตในความเชื่อของเรา 부활의 신앙이고 영생의 신앙이고 천국 เป็น 신앙입니다. ความเชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นความเชื่อในชีวิตนิรันดร์ครับ 또 이 영생을 막으신 하나님이 계셨는가 เพ 하면요. ราะฉะนั้นถ้ามีพระเจ้าผู้ทรงปิดกั้นชีวิตนิรันดร์ 반대로 신라건을 한 인간입니다. กลับกันก็มีมนุษย์ที่สูญเสียสวนแห่งความสุขไป 신라건 했다는 얘기는 에덴 동산에서 쫓겨난 거예요. มันเป็นการบ่งบอกว่าถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดนครับ 근데 저와 여러분들이 생각할 แต่ 때는요. ว่าในมุมมองของเรานะครับ 에덴 동산을 공간으로만 생각하고 장소로만 생각하는데요. เราก็จะคิดแค่ว่าสวนเอเดนนั้นเป็นพื้นที่ 에덴은 하나님이 계신 곳이 แต่ 에덴이에요. เอเดนคือสถานที่พระเจ้าทรงอยู่ร่วมด้วยครับ 우리가 지난주에 하긴 했지만 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ยืนยันแล้ว 아담이 하나님 앞에 불순종해서 하나님을 피해 숨었을 때요. ในตอนที่อาดัมนั้นทำผิดต่อหน้าพระเจ้าและเขาหลบซ่อนพระเจ้า 그 숨은 장소도 สถาน 에덴입니다. ที่ที่เขาหลบซ่อนก็เป็นสวนเอเดนเหมือนกันนะครับ 같은 에덴인데 เป็นเอเดนเหมือนกัน 하나님 앞에 순종했을 때 그것이 참 แต่ 에덴이고 ในตอนที่เชื่อฟังพระเจ้านั่นคือเอเดนที่แท้จริง 에덴임에도 불구하고 하나님한테 불순종했을 때는요. แต่กลับกันถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ในสวนเอเดนแต่เขากลับอยู่ท่ามกลางความไม่เชื่อ 더 이상 거기는 에덴이 될 수가 있는 것이 ที่นั่น 아니에요. ไม่สามารถที่จะเรียกว่าเป็นเอเดนได้อีกต่อไปครับ 저와 여러분들이 아무리 나쁜 환경에 있다. ทุกท่านครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่ขนาดไหนก็ตาม 때로는 복음을 위해 살다가 감옥을 갔다. หรือในบางครั้งเราอาจจะดำเนินชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐและติดคุก 거기에 하나님이 함께 하시다면 แต่ในที่แห่งนั้นพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเรา 그것은 감옥 안에 있는 에덴이 되는 นั่นหมายความ 거지요. ว่าเราอยู่ในเอเดนที่อยู่ในคุกครับ 우리가 보기에 베드로와 바울이 감옥에 갔다. ในมุมมองของเราเปโตรกับเปาโลไปติดคุกถูกไหมครับ 우리가 봤을 때는 그들이 감옥에 간 ใน 거지만 มุมมองของเราคือพวกเขาติดคุกใช่ครับ
그분들은 하나님과 함께 가셨기 때문에 แต่ว่าเนื่องจากพวกเขานั้นไปร่วมกับพระเจ้า 거기는 세상이 알 수 없는 그들의 ที่นั่น 에덴이었어요. จึงกลายเป็นเอเดนของพวกเขาส่วนตัวที่โลกใบนี้ไม่อาจรู้จักได้ 근데 그 에덴 동산을 쫓겨난 그 아담에게 하나님이 무엇을 시켰느냐? แล้วอาดัมที่ถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดนพระเจ้าทรงสั่งอะไรแก่อาดัมครับ 오늘 그 23절에 말씀하고 ใน 있습니다. ข้อที่23ตัดกับเราอยู่ครับ 여호와 하나님이 에덴 동산에서 그를 내보내어 그의 근원이 된 땅을 갈게 하시니라. พระเจ้าจึงทรงไล่เขาออกจากสวนเอเดนให้เพาะปลูกบนดินซึ่งสร้างเขาขึ้นมา 하나님 아담을 흙으로 지어서 만드셨어요. พระเจ้าทรงสร้างอาดัมโดยผ่านดินถูกไหมครับ 그 아담으로 하여금 และโดยผ่านอาดัมนั้น 흙을 갈게 하셨다는 얘기는 그 자신을 알도록 하신 ทรง 거예요. ให้เพาะปลูกบนดินเพื่ออะไรเพื่อให้เขานั้นรู้จักตัวเอง 여러분 이 세상을 우리가 살면서 가장 중요한 것이 뭐냐? ทุกท่านครับในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด 내가 나를 아는 คือ 겁니다. การที่เรารู้จักตัวเราเองครับ 그게 곧 아까 얘기한 แล้ว 수신이에요. นั่นก็คือการรู้จักตัวเองที่อาจารย์พูดไปในบทนำ 성경은 창세기 18장 27절은 이렇게 말씀합니다. ในพระวจนะคำนะครับก็บอกแบบนี้ 아브라함이 타락한 죄가 많아진 그 소돔 땅을 위해서 하나님한테 기도할 때에 ในปฐมกาลบทที่18ข้อที่27นะครับในตอนที่อับราฮัมอธิษฐานเผื่อโสโดมที่เสื่อมไปแล้ว 자기 자신을 티끌이요 죄라고 얘기를 เขาบอกว่า 합니다. ข้าพระองค์เป็นเพียงผงคลีนและขี้เถ้า 자기 자신을 그렇게 표현하는 เขาอธิ 거예요. บายตัวตนแบบนั้นไปครับ 이사야 41장 14절에 보면은 ถ้าเราดูในพระธรรมอิสยาห์บทที่41ข้อ14นะครับ 야곱을 표현할 때 ในตอนที่พูดถึงยาโคบเนี่ย 버러지 같은 벌레 같은 야곱이라 บอก 그랬어요. ว่าเจ้าหนอนยาโคบ 그 벌레 같은 야곱 ยาโคบที่เป็นเหมือนหนอน 비록 벌레와 같은 인생을 살았던 야곱이지만 ถึงแม้ว่าจะเป็นยาโคบที่ดำเนินชีวิตไม่ต่างอะไรกับหนอนแมลง 하나님은 그 야곱을 향해서 แต่พระเจ้ากลับตรัสกับยาโคบแบบนี้ครับ 두려워하지 말라 내가 너를 도와줄 ว่าอย่า 것이다. กลัวเลยเพราะเราจะช่วยเจ้า 네 구속자는 이스라엘의 전능하신 하나님이라 และ 그랬어요. ผู้ไถ่ของเจ้าคือองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล 여러분 내가 누군지 진정으로 알 때 하나님이 누군지를 진정으로 알게 되는 ท่าน 겁니다. ครับในตอนที่เรารู้จริงๆว่าเราเป็นใครเราจะรู้จักกับพระเจ้าอย่างชัดเจนจริงๆครับ 시편 22편 6절에 보면요. ถ้าเราดูในสดุดีบทที่22ข้อ6นะครับ 뭐라고 말씀이 나와 있느냐? ตัดไว้ว่าอะไร 나는 사람이 아니고 벌레라 그랬어요. ข้าพระองค์เป็นดุจตัวหนอน 사람으로부터 조롱받고 백성으로부터 이 무시를 당한다 그랬어요. ไม่ใช่มนุษย์คนก็เย่อเย้ยประชาชาติก็ดูหมิ่น 그렇게 표현한 사람이 누군지 แล้วคน 아십니까? ที่อธิบายแบบนี้คือใครทราบไหมครับ 그 사람이 하나님이 나와 합한 자라고 했던 คน 다윗이에요. นี้คือดาวิดที่พระเจ้าบอกว่าเขาเป็นที่ชื่นชอบของเรา 하나님 앞에 쓰임 받았던 믿음의 사람들의 특징 중에 하나가 ทุ 뭐냐? กท่านครับหนึ่งในเอกลักษณ์ของเราบรรดาผู้เชื่อที่พระเจ้าทรงใช้ในพระคัมภีร์คืออะไรทราบไหมครับ 자기 자신을 아는 คือการ 겁니다. ที่เขารู้จักตัวเองครับ 여러분 우리가 우리 자신을 알 수 있다는 ทุก 것은 ท่านครับการที่เรารู้จักตัวเราเองได้ 하나님을 아는 만큼 믿는 만큼 함께하는 만큼 알게 되는 เราจะ 거예요. รู้จักกับตัวเรามากเท่ากับที่เราเชื่อพระเจ้าอยู่ร่วมกับพระเจ้า และมีประสบการณ์ดำเนินชีวิตร่วมกับพระเจ้าครับ 근데 여러분 แต่ว่าทุกท่านครับ 신라건을 했다는 얘기는요. การที่อยู่ในสวนที่สูญเสียความสุขไป 다른 말로 하면 복락원의 기회가 주어진 ถ้าพูด 거예요. ในมุมมองหนึ่งมันเป็นโอกาสของสวนแห่งความสุขด้วยครับ 여러분 신라건이 진짜 뭔지를 ทุก 알면 ท่านครับถ้าเรารู้ว่าสวนที่สูญเสียความสุขเป็นยังไง 다시 말해서 하나님을 떠나 하나님이 없는 이 세상 가운데 사는 것이 진짜 무엇인지를 หรือ 알면 ถ้าพูดกลับกันนะครับถ้าเรารู้จากการที่เราแยกขาดจากพระเจ้าและดำเนินชีวิตในโลกใบนี้เป็นยังไง 이 땅을 알고 이 땅에서 사는 삶을 진짜 และ 알면요. รู้จักแผ่นดินนี้รู้จักการดำเนินชีวิตบนแผ่นดินนี้จริง 하늘이 보여지고 하나님을 찾게 돼 ๆ เราจะมอง 있습니다. เห็นฟ้าและตามหาพระเจ้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ 그래서 신라건한 인간에게요 하나님이요 영생의 길을 เพ 열어주셨어요. ราะฉะนั้นมนุษย์ที่สูญเสียสวนแห่งความสุขนั้นไป พระเจ้าทรงให้โอกาสในสวนแห่งความสุขที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ครับ 그게 오늘 24절의 และนั่น 말씀입니다. คือพระวจนะในข้อที่24ครับ 천사들로 하여금 생명나무를 지키게 하신 ทรง 거예요. สั่งทูตสวรรค์ให้ปกป้องรักษาต้นไม้แห่งชีวิตไว้ 그것이 피조물에 대한 하나님의 사랑이요 하나님이 피조물을 책임지시는 하나님의 และ 마음입니다. นั่นคือใจของพระเจ้าและความรักของพระเจ้าที่มีต่อสิ่งทรงสร้างครับ 죄악 가운데 있는 죄인이 선악과를 따먹어서 영생을 하면 ถ้ามนุษย์ที่อยู่ท่ามกลางคนความบาปและกลายเป็นคนบาปได้รับชีวิตนิรันดร์ 그건 정말 가장 큰 저주요 재앙이지요. นั่นเป็นคำสาปแช่งและหายนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 그
그래서 하나님은요 เพราะฉะนั้นพระเจ้าครับ 천사들로 하여금 그 생명나무를 지키게 한 건 뭐냐? จึงสั่งให้ทูตสวรรค์นั้นปกป้องต้นไม้แห่งชีวิตนั้นเพื่ออะไรครับ 반대로 생명 영생의 길을 열어 주셨다는 ตรง 거예요. กันข้ามครับพระเจ้าทรงเปิดทางแห่งชีวิตนิรันดร์ให้กับเขา 죄인에겐 막아 주시고 คือปิดไว้ไม่ให้คนบาปสามารถเข้ามาได้ 그 죄인에게서 해방된 의인을 위해서 영생의 길을 열어 놓으신 แต่พระองค์ทร 거예요. งเปิดทางไว้ให้กับคนที่ชอบทำให้เข้ามาสู่ชีวิตนิรันดร์ 막은 거는 죄인에게만 막은 พระ 겁니다. องค์ทรงปิดกั้นไว้แค่กับคนบาปเท่านั้นครับ 막았다는 것은 การที่ปิดกั้น 열어 주시겠다는 의미도 있는 거예요. นั่นมีความหมายโดยในว่าพระองค์จะทรงเปิดให้ด้วยเช่นกัน 그 증거가 계시록 22장 2절에 새 예루살렘 성에 나타나는 แล้ว 겁니다. หลักฐานนั้นปรากฏออกมาในวิวรณ์บทที่22ข้อ2ครับในเมืองเยรูซาเล็มใหม่ 여러분 창세기 1장, 2장, 3장은요. ทุกท่านครับปฐมกาลบทที่1 2 3นะครับ 그걸 좀 더 확인하기 위해서는 계시록 22장, 21장, 20장으로 이해할 수 ถ้า 있어요. เราจะเข้าใจมากขึ้นสามารถที่จะไปดูในวิวรณ์บทที่20 21และ22นะครับ 창세기 1장, 2장, 3장에 등장했던 이 생명나무가 계시록 22장, 21장, 20장에 등장하는 거예요. ต้นไม้แห่งชีวิตที่ปรากฏในปฐมกาล1 2 3นะครับจะปรากฏอีกครั้งหนึ่งในวิวรณ์บทที่20จนถึง22 그래서 성경은 각자 짝이 있다 เพ 그러는데요. ราะฉะนั้นพระคัมภีร์มันจะมีคู่ของมันอยู่นะครับ 창세기의 짝 중에 짝은 계시록이에요. คู่ในคู่ของปฐมกาลคือวิวรณ์ครับ 곧 시작이 있으면 종말이 있다는 หรือก็คือ 겁니다. ถ้ามีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดจบ 그래서 여러분들이요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리가 기억할 것이 있어요. มีสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องระลึกถึงครับ 그게 여러분들의 결론이 되기도 해야 됩니다. และขอให้สิ่งนี้เป็นบทสรุปของเราด้วยเช่นกัน 그 첫째가 뭐냐? 시간이에요. สิ่งแรกคืออะไรครับคือเวลาครับ 여러분 시간에 대한 이해가 있으셔야 ทุก 돼요. ท่านขอให้ทุกท่านเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าเวลา 그 시간 앞에는 ในเวลานี้ 행복도 슬픔도요. ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความโศกเศร้า 다 지나가는 ก็ 거예요. จะผ่านไปครับ 여러분들이 너무 행복한 일이 있습니까? เรามีเรื่องที่มีความสุขมากๆไหมครับ 지나갈 เดี๋ยว 겁니다. มันก็ผ่านไปครับ 너무 슬픈 일이 มีเรื่อง 있습니까? ที่โศกเศร้ามากๆไหมครับ 지나갈 เดี๋ยวก็ 거예요. ผ่านไปครับ 모든 사람, 모든 만물이 มนุษย์ทุกคนและทุกสิ่งทรงสร้าง 시간 앞에 무릎 꿇게 돼 จะคุก 있어요. เข่าลงต่อหน้าเวลาครับ 그 시간의 주인이 และผู้ที่เป็นเจ้าของเวลานั้น 누구냐는 사실이 중요한 คือ 거예요. ใครความจริงนี้ต่างหากครับที่สำคัญ 그런가 하면은요. แล้วในเวลาเดียวกันครับ 그 시간과 맞물려서 또 중요한 것이 뭐냐면 อีก 죽음이에요. หนึ่งสิ่งที่สำคัญพอๆกับเวลาคือความตายครับ 죽음은요. ความตายนะครับ 누구한테나 찾아오는 겁니다. คือสิ่งที่จะเผชิญกับไม่ว่าใครก็ตาม 부자와 가난한 자에게도 ไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่ำรวยหรือคนที่ยากจน 능력이 있고 능력이 없는 ไม่ 자에게도 ว่าจะเป็นคนที่มีความสามารถหรือไม่มีความสามารถ 똑같이 찾아오는 거고 สิ่งที่เขาทั้งสองนั้นจะเผชิญเหมือนกัน 죽으면 똑같이 한 줌의 흙으로 한 줌의 먼지로 돌아가는 거예요. แล้วความตายคือการกลับไปสู่ดินหนึ่งกำมือเหมือนเดิมครับ 그러니까 세상과 완전 단절되는 거죠. และตัดขาดจากโลกใบนี้อย่างสิ้นเชิง 여러분 그런 말이 있어요. ทุกท่านครับมีคำพูดแบบนี้นะครับ 어른들은 많이 경험해 보신 걸 ผู้ใหญ่ 거예요. น่าจะมีประสบการณ์กับสิ่งนี้ 우리 젊은 사람들은 참고로 해야 될 เรา 내용이에요. วัยรุ่นจำเป็นที่ต้องเอาสิ่งนี้ไปอ้างอิงนะครับ 우리가 살다 보면 초상집에 갈 일이 ถ้า 있습니다. เราดำเนินชีวิตนะครับมันจะมีเหตุการณ์ที่เราต้องไปงานศพ 근데 그 초상집에 갔을 때요. แต่ว่าในตอนที่เราไปงานศพนะครับ 남편이 먼저 죽었다. สมมุติว่าสามีเสียชีวิตก่อน 그 남편이 살면서 속을 많이 새겼어요. แล้วเมื่อสามีเนี่ยตอนที่สามีมีชีวิตอยู่เนี่ยดำเนินชีวิตโดยรังควานใจเขามาก 그럼 그 죽은 남편을 두고 아내가요. แล้วภรรยานะครับ 그 죽은 남편을 걱정합니다. ก็จะเป็นห่วงคนตายครับ 아 세상에 살 때 그렇게 속썩이더니 ว่าในตอนที่ดำเนินชีวิตเนี่ยทำให้เราลำบากใจ 그렇게 힘들게 제대로 살지도 못하고 죽었다고 남편을 และ 걱정해요. ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แล้วเขาก็เป็นห่วงคนตายแทนครับ 근데요. แต่ว่านะครับ 어떤 초상집에서는 어떤 남편은 살 때 너무 잘해줬어요. งานศพอีกฝั่งหนึ่งนะครับสามีเขาเนี่ยดำเนินชีวิตเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างดีมาก 가정을 위해서 너무 아내를 위해서 자녀들을 위해서 เขา 잘해줬어요. ทำดีต่อภรรยาของเขาทำดีต่อครอบครัวของเขา 그런 남편이 죽었을 때는 แล้วในตอนที่สามีคนนั้นเสียชีวิตไปนะครับ 아내가요 ภรรยา 남편 걱정을 하지 않고 자기 걱정을 จะ 합니다. ไม่เป็นห่วงสามีนะครับจะเป็นห่วงตัวเอง 그렇게 잘해줬던 남편이 죽으니까 이제 나는 เพ 어떡하라고. ราะสามีที่ทำตัวดีขนาดนี้เสียชีวิตไปแล้วเราจะอยู่ต่อยังไง 그게 세상 사람들의
그 죽음 앞에 하는 นั่น 행동이에요. คือการประพฤติตัวของคนบนโลกใบนี้ที่อยู่ต่อหน้าความตาย 저와 여러분들은 이제 새롭게 시작해야 สำหรับ 됩니다. เราต้องเริ่มต้นใหม่ครับ 남편이 먼저 죽거나 아내가 먼저 죽거나 ถ้าสามีเราเสียชีวิตก่อนหรือภรรยาเราเสียชีวิตก่อน 상관없어요. ไม่เกี่ยวครับ 이제 저와 여러분들은 믿는 자로 살아가는 เพราะเรา 거예요. ดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่เชื่ออยู่ 그럼 남편이 먼저 죽건 아내가 먼저 죽건 เพราะฉะนั้นไม่ว่าสามีจะเสียชีวิตก่อนหรือภรรยาจะเสียชีวิตก่อน 죽는 게 아니라 자는 거고 자는 게 아니라 자는 거요 곧 천국에 가는 거기 ไม่ใช่ 때문에 การตายแต่เป็นการหลับอยู่และไม่ใช่เพียงแค่หลับอยู่เท่านั้นแต่เป็นการไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ 육신적으로는 좀 섭섭할 수 เพราะฉะนั้น 있지요. เนื้อหนังเราอาจจะรู้สึกว้าเหวได้ครับ 그럼 우리가 죽음 앞에 그렇게 이야기하는 แต่มัน 겁니다. เป็นแค่คำพูดต่อหน้าความตายเท่านั้นเอง 내가 이제 당신 먼저 천국 가니까 남은 기간 내가 당신 목까지 แล้ว 살겠다. เวลาที่เหลืออยู่เราจะดำเนินชีวิตเผื่อคุณด้วยแค่นั้น 그리고 이제 조금 있으면 우리 만날 거니까 좀 이따 แล้ว 보자. เดี๋ยวก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ see you again 먼저 가세요. 내 곧 เรา 따라갈게요. ไปก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไป 여러분 이런 죽음이 이해가 되어야 ต้อง 됩니다. เข้าใจความตายแบบนี้ครับทุกท่าน 그 죽음이 이해가 되어졌을 때 우리가 삶을 이해할 수가 있는 거예요. และเมื่อเราเข้าใจความตายเราถึงจะเข้าใจคำว่ามีชีวิตครับ 그러면서요. แล้วในเวลาเดียวกัน 여러분들이 또 중요하게 생각할 것이 อีก 뭐냐면 หนึ่งสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องให้ความสำคัญ 하나님이 창조하신 하늘에 있는 하나님의 창조물 곧 그 하나님에 의해 창조된 하늘의 피조물들이에요. คือสิ่งทรงสร้างที่อยู่บนฟ้าที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ให้มันอยู่บนฟ้าครับ 하나님이 창조하신 하늘에 있는 창조물이 뭡니까? สิ่งทรงสร้างที่อยู่ในฟ้าคืออะไรครับ 해와 달과 별이에요. คือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาว 해는 빛을 발하게 돼 있고 ดวงอาทิตย์ถูกสร้างให้ฉายแสง 달은요 ดวงจันทร์ 우리로 하여금 편안하게 그 달을 바라볼 수 있도록 늘 세워져 있어요. อยู่ในตำแหน่งของมันเหมือนเดิมเพื่อความสะดวกสบายของมนุษย์ 당연히 별은 하늘에 있지요. แน่นอนครับว่าดวงดาวก็อยู่บนท้องฟ้า 그러나 여러분 종말의 때가 오면 แต่ว่าทุกท่านครับเมื่อเวลาสุดท้ายมาถึง 그 징조가 어떻게 나타나느냐? หมายบอกเหตุจะเกิดขึ้นยังไง 어떻게 우리가 종말의 때를 알 수 있느냐? แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือวาระสุดท้าย 그 징조는요 หมายบอกเหตุนั้นนะครับ 해가 어두워지는 คือ 거예요. ดวงอาทิตย์จะมืดไปครับ 해는 밝게 비춰야 되는데 그 해가 어두워지는 거예요. ดวงอาทิตย์ต้องส่องสว่างอยู่แต่มันกลับมืดลงครับ 그 달이 핏빛으로 변하는 거예요. และดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นั้นเปลี่ยนกลายเป็นสีเลือด 별이 하늘에 있어야 될 별이 이 땅으로 떨어지는 และ 거예요. ดวงดาวที่ต้องอยู่บนท้องฟ้านั้นจะล่วงลงมาบนแผ่นดิน 그러니까 하나님에 의해 창조된 이 하늘의 피조물들이 하나님 앞에 불순종하는 นั่นหมาย 겁니다. ความว่าสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ให้อยู่ในตำแหน่งของมันนั้นกลับไม่เชื่อฟังระเบียบของการทรงสร้างของพระเจ้า 다른 말로 하면 하나님이 허락하시는 หรือถ้าพูด 것이요. ในความหมายหนึงคือพระเจ้าทรงอนุญาตครับ 여러분 죄라는 게 뭡니까? ทุกท่านครับบาปคืออะไร 있어야 될 곳에서 벗어나는 것이 บาป 죄예요. คือออกจากที่ที่เราควรอยู่ 그 죄에서 해방된 믿음이라는 것이 และ 뭡니까? ความเชื่อที่หลุดพ้นออกมาจากความบาปแล้วครับมันบ่งบอกถึงอะไร 있어야 될 곳에 있기를 원하는 것이 คือ 믿음이에요. การที่ต้องการที่จะอยู่ในที่ที่ควรอยู่นั่นแหละครับคือความเชื่อ 여러분 말세 때 어떤 종말이 ทุก 일어나느냐? ท่านครับในวาระสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น 종말의 때 일어나는 현상이 바로 제가 말씀드린 이 สิ่ง 현상이에요. ที่จะเกิดขึ้นในวาระสุดท้ายนั่นคือสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้ 근데 더 중요한 것은 แต่ 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ 이 사실을 종말을 말씀하는 요한계시록에 기록된 것이 아니라 เพราะวจนะเหล่านี้ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมวิวรณ์นะครับ 요한계시록에 기록됐는데 그 이전에 이미 창세기 1장 14절에 징조로 기록이 돼 있다는 거예요. มันไม่ได้มีเพียงแค่ในวิวรณ์เท่านั้นที่บันทึกเรื่องราวของวาระสุดท้ายไว้แต่พระองค์ทรงบอกเป็นหมายบอกเหตุไว้ตั้งแต่พระธรรมการบทที่1ข้อที่14ครับ 그런 전능자 하나님을 우리가 믿는 และ 겁니다. เราเชื่อพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์ฤทธิ์นี้ 이미 시작 때부터 ตั้งแต่จุดเริ่มต้น 종말의 징조를 예고하시고 พระองค์ทรงบอกถึงหมายถึงวาระสุดท้าย 세상을 우리를 인도하고 계시는 และทรง 거예요. นำเราให้อยู่ในโลกใบนี้ด้วยการมีชีวิต 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이 사실을 가지고 ขอให้เราถือของความจริงนี้ 이 세 단어가 뭐냐? 곧 하나님의 다른 이름이라고 표현할 수 เรา 있어요. สามารถอธิบายได้ครับว่าเวลาความตายและสิ่งทรงสร้างบนฟ้านั้นเป็นอีกชื่อหนึ่งของพระเจ้าครับ 누가 시간의 주인이 될 수 ใคร 있습니까? เป็นเจ้าของเวลาได้ 누가 죽음을 마음대로 할 수 ใคร 있습니까? สามารถทำตามใจเรื่องของความตายได้ 누가 하늘에 있는 그 창조물들을 마음대로 할 수가 ใครสา 있습니까? มารถทำให้สิ่งทรงสร้าง
เป็นไปตามดังใจของตัวเองได้บ้าง 시간이 하나님 되심을 우리가 믿어야 되는 ขอให้เรา 거예요. รู้ครับว่าเวลานั้นเป็นของพระเจ้า 하나님이라고 할 수는 없지만 하나님의 다른 이름으로 불릴 수 있다는 ไม่ 거지요. สามารถที่จะเรียกว่าเป็นเวลาเป็นพระเจ้าได้ แต่เราสามารถที่จะพูดได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่พระเจ้าทรงปกครองอยู่ 그만큼 시간이 중요하다는 นั่น 겁니다. เป็นการบ่งบอกว่าเวลาสำคัญขนาดไหน 제가 왜 자꾸 죽음을 ทำ 얘기합니까? ไมอาจารย์ถึงชอบพูดถึงเรื่องของความตาย 세상 사람들이 싫어하는 죽음을 계속 얘기하는 이유가 ควา 뭡니까? มตายที่คนบนโลกใบนี้เขาไม่ชอบทำไมถึงพูดเน้นแล้วเน้นอีกครับ 생명을 이야기하는 เพื่อ 겁니다. ให้รู้จักชีวิตครับ 죽음을 통해서 생명을 얘기하고 있는 โดย 거예요. ผ่านความตายกำลังพูดถึงชีวิตอยู่ 하늘의 창조물을 다스릴 수 있는 분은 하나님 한 분밖에 안 계시다는 และผู้ 거예요. ที่สามารถปกครองสิ่งที่อยู่บนฟ้าได้มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้น 어떤 어린아이가요. มีเด็กคนหนึ่งครับ 우리 한국의 유명한 스님한테 나와서 질문을 ไป 했어요. ถามพระท่านหนึ่งที่โด่งดังมากๆในเกาหลี 사람이 죽으면 어디로 갑니까? ไปถามพระท่านนี้ว่าเมื่อมนุษย์ตายไปจะไปที่ไหน 사람이 죽으면 다시 환생, 다시 태어날 수 ถ้า 있습니까? ตายแล้วมนุษย์จะเกิดใหม่ไหม 어린아이가 질문을 เด็ก 했어요. เล็กถามนะครับ 아, จากพ 실제 ระ 있었던 อันนี้ 일입니다. คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ 전 너무 อา 감사했어요. จารย์รู้สึกขอบคุณมากๆ 아, ครับ 어린아이가 저 때서부터 이미 여기에 대한 질문을 갖고 있다는 게 너무 감사하고 기특하고 좋았어요. ว่าการที่เด็กเล็กคนนั้นมีคำถามในเรื่องของความเป็นความตายตั้งแต่ยังเด็ก 살 만큼 살아서 질문해야 되는 내용이 ก็ 아니라 ไม่ใช่เนื้อหาที่จะถามในตอนที่เรามีชีวิตมากพอแล้ว 처음부터 질문해야 되는 แต่เป็นเนื้อ 내용이에요. หาที่เราจะไปเที่ยวต้องถามตั้งแต่เริ่มครับ 사람이 죽으면 어디로 ว่าม 갑니까? นุษย์ตายไปที่ไหน 죽으면 다시 환생, 다시 태어날 수 ถ้าตาย 있습니까? แล้วจะเกิดใหม่ไหม 근데 어린아이가 질문하는데 또 참 더 기특한 게 뭐냐면 และสิ่งที่อาจารย์รู้สึกตื้นตันกว่านั้นคืออะไร 대답하시기 좀 어렵겠지만 이런 단서를 가지고 질문을 했어요. เด็กคนนี้ถามโดยที่พูดแบบนี้ครับว่า แน่นอนว่าท่านอาจจะตอบได้ยาก แต่ก็อยากรู้ว่าตายไปแล้วเกิดใหม่ไหม 한국에서 꽤 유명한 스님인데 จริงๆเป็นพระที่ค่อนข้างดังนะครับในเกาหลี 이분이 그 아이에 대해서 대답을 했어요. แล้วพระท่านนี้นะครับก็ได้ตอบเด็กคนนี้ไป 너는 귀신이 있다고 믿니 안 믿니? ว่าเธอเชื่อไหมว่ามีผี 아니면 다른 신이 있다고 믿니 안 믿니? หรือเธอเชื่อไหมว่ามีเทพอื่น 했더니 이 친구의 대답은 และเด็กคนนี้ก็ตอบครับ 있을 수 있다는 거예요. ว่ามันสามารถมีได้ 있다고 믿는데 있다고 생각한다는 และ 거예요. เขาเชื่อและคิดว่ามี 했더니 스님이 하는 얘기가 뭐냐? และพระท่านนี้พูดว่าอะไรทราบไหมครับ 그럼 그걸 증명할 수 있니? งั้นสิ่งนั้นยืนยันได้ไหม 증명할 수는 มัน 없잖아요. ยืนยันไม่ได้ถูกไหมครับ 있다고 하는 사람도 그렇고 없다고 하는 사람도 그렇고 증명할 수 없는 게 공통적인 거예요. สิ่งที่เป็นเหมือนกันคือไม่ว่าจะเป็นคนที่บอกว่ามี หรือคนที่บอกว่าไม่มี มันไม่สามารถยืนยันได้ 그래서 스님이 하는 얘기가 และพระก็เลยพูดแบบนี้ครับ 증명할 수 없기 때문에 이거는 믿어야만 되는 사실이다. เพราะมันยืนยันไม่ได้ มันจึงเป็นสิ่งที่ต้องเชื่อ 귀신이 신이 있다고 믿는 것 믿든지 아니면 없다고 믿든지 ว่าเชื่อว่ามีผีมีพระเจ้าจริง หรือไม่มีผีและไม่มีพระเจ้า 그러면 ถ้าเป็นแบบนั้น 그 믿음이 있으면 ถ้ามีความเชื่อนั้น 서로 다를 수는 있지만 그 믿음대로 사는 거다. มันอาจจะแตกต่างกันได้ แต่ก็จะดำเนินชีวิตตามความเชื่อนั้นไป 환생이 ไม่ว่าจะเป็นการเป็นขึ้นมาจากไม่ว่าจะเป็นการมีการเกิดใหม่ 있다고 믿는 사람도 있고 ก็จะมีคนที่เชื่อว่ามีการเวียนว่ายตายเกิด 없다고 믿는 사람도 있다. แล้วก็จะมีคนที่เชื่อว่าไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด 그건 서로 믿음이 다른 것뿐이지 틀린 게 아니다. นั่นแค่ความเชื่อแตกต่างกัน มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด 각자의 믿음은 서로 존중해 주면 되는 เพราะ 거다. ความเชื่อของแต่ละคนก็แค่ยอมรับก็พอ 그랬더니 그 자리에 모였던 분들이 막 박수를 แล้ว 치더라고요. คนที่นั่งฟังอยู่นะครับก็ตบมือกันใหญ่เลยครับ 박수 칠 일입니까? แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าตบมือไหมครับ 그분들이 박수 치는 건 뭐 틀렸다고 생각하진 จ 않는데요. ริงๆส่วนตัวอาจารย์ไม่ได้คิดว่าการที่พวกเขาตบมือเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิด 여러분들 좀 수준을 높이셔야 될 것 แต่ขอ 같아요. ให้ทุกท่านยกระดับของท่านขึ้นครับ 분명히 저는 그 어린아이의 질문에 대한 답이 안 됐어요. เพราะว่าคำตอบนี้มันไม่ได้เป็นคำตอบให้กับคำถามของเด็กคนนั้น 증명할 수 없는 사실이기 때문에 믿어야 되는 거는 이해가 되지만 แน่นอนครับว่าเราเข้าใจได้ว่ามันเป็นความจริงที่ต้องเชื่อ มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ใช่ครับ 믿고 안 믿고 서로 다를 뿐이다. และความเชื่อที่แตกต่างมันก็แค่แตกต่าง 그 믿음을 서로 존중해 주는 것이 중요하다. และการที่ยอมรับความเชื่อของแต่ละคนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ 그거는 맞는 말이고 좋은 말이지 답은 มัน 아니에요. เป็นคำพูดที่ดูดีและเป็นคำพูดที่ถูกต้อง แต่มันไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนนะครับ 진짜 답은 뭐냐? คำตอบที่แท้จริงคืออะไร 실제로 여러분 우리가 죽으면 어디로 가냐 ทุก 이거예요. ท่านครับจริง ๆ แล้วเราตายแล้วไปไหน
정확히 성경은 พระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจน 말씀하고 있어요. ตัดกับเราอย่างชัดเจน 하나님께로부터 와서 하나님을 위해 살다가 하나님께로 돌아가는 ว่า 거예요. มาจากพระเจ้าดำเนินชีวิตโดยพระเจ้าและกลับไปสู่พระเจ้า 누가 그럴 수 있느냐? แล้วใครจะเป็นแบบนี้ 하나님으로부터 피조된 피조물이라는 사실을 믿는 사람, ผู้ที่เชื่อว่าเราเป็นสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้าง 하나님을 아버지로 믿는 사람, และผู้ที่เชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเรา 그 사람은 당연히 가는 และ 거예요. ผู้คนที่เชื่อในความจริงนี้ก็ไปแบบนี้แน่นอนครับ 그 당연히 가야 될 곳을 가지 않으면 또 당연히 가야 될 곳이 한 곳이 있는 거지요. แล้วถ้าไม่ไปในสิ่งที่ในสถานที่ที่แน่นอนอย่างแผ่นดินสวรรค์ก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เขาต้องไปอย่างแน่นอนเช่นกัน 그걸 믿는 거지요. และเราเชื่อในสิ่งนี้ 그건 다른 게 아니지요. มันไม่ใช่คำว่าแตกต่างนะครับ 맞든지 มัน 틀리든지요. ไม่ถูกก็ผิดครับ 어떻게 천국 가고 지옥 가는 게 다른 믿음입니까? ไปสวรรค์กับลงนรกมันจะเป็นความเชื่อที่แตกต่างกันได้ยังไง 천국 가는 믿음이 진짜 믿음이고 ความเชื่อที่ไปแผ่นดินสวรรค์คือของจริง 지옥 가는 믿음이 가짜 ความเชื่อ 믿음이지요. ที่ไปนรกคือความเชื่อที่ปลอม 이게 어떻게 우리가 잠깐 설명으로 끝날 수 있는 สิ่งนี้มัน 말입니까? คือคำพูดที่จะจบลงโดยคำอธิบายเพียงชั่วครู่ไหมครับ 우리의 인생에 ในชีวิตของเรา 가장 소중한 มัน 말인데요. คือคำที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา 여러분들이 답을 갖고 계셔야 되고 ทุกท่านครับเราต้องมีคำตอบในเรื่องนี้ 여러분들이 답을 줄 수 있는 사람으로 살아가야 되는 และเราต้อ 거예요. งดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่สามารถให้คำตอบนี้แก่คนอื่นได้ 누군가가 여러분들에게 우리가 죽으면 어디로 갑니까? ถ้ามีใครบางคนมาถามกับเราว่าเมื่อเราตายแล้วเราไปไหน 그게 상대한테 답은 안 될지 모르지만 แน่นอนว่าคำตอบที่เราตอบไปมันอาจจะไม่ใช่คำตอบให้กับเขาได้ 우리 자신에겐 답이 있어야 되고 แต่สำหรับส่วนตัวเราเองเราต้องมีคำตอบครับ 그 답을 다른 사람한테 줄 수 있어야 되는 และ 거예요. สามารถให้คำตอบที่เรามีอยู่นั้นให้กับคนอื่นได้ 그게 사는 แล้วนั่น 거지요. คือการมีชีวิตครับ 우리 인생이 죽으면 어디로 가고 죽었을 때 다시 태어날 수 있냐 없냐? ชีวิตของเราตายแล้วไปไหน เมื่อตายไปแล้วจะเวียนว่ายตายเกิดไหม 환생이 아니라 우리는 부활이지요. สำหรับเราไม่ใช่การเวียนว่ายตายเกิดแต่เป็นการเป็นขึ้นมาจากความตาย 상대가 못 믿을 뿐이지 우리 자신은 ฝ่าย 믿어줘야지요. ตรงข้ามเชื่อไม่ได้ก็เท่านั้นเองแต่เราต้องเชื่อได้ครับ 그것 때문에 우리가 모인 และเพราะ 겁니다. แบบนั้นเราจึงรวมตัวกันในหน้าที่แห่งนี้ 그게 들려지는 게 은혜요. 그게 และการที่ 믿음이에요. เราได้ยินนั้นคือพระคุณและนั่นคือความเชื่อ 그 믿음으로 세상을 다스리는 และโดย 겁니다. ผ่านความเชื่อนี้เราจึงพิชิตโลก 그 믿음의 시작이 나로부터 시작되는 แล้ 거예요. วจุดเริ่มต้นของความเชื่อนั้นเริ่มต้นจากเรา 그래서 지금 오늘 제목의 말씀이 뭐지요? เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้คืออะไรครับ 신라곤의 인생. ชีวิตแห่งศูนย์ที่สูญเสียความสุข 그건 불순종한 ทุกท่านครับ 결과예요. นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการไม่เชื่อฟัง 그 불순종한 상태 신라곤의 인생 속에서는 아무리 내가 수신을 하고 재갈 하고 치국을 하고 평천을 해도 소용이 없다는 และ 거예요. ในชีวิตที่อยู่ท่ามกลางพาราไดซ์ลอหรือสูญเสียความสุขไป ไม่ว่าจะรู้จักตัวเองรู้จักครอบครัวรู้จักประเทศและรู้จักโลกใบนี้ขนาดไหน มันก็เบาประโยชน์ครับ 그 불순종에서 순종으로 돌아와서 แต่เมื่อเปลี่ยนจากการไม่เชื่อฟังเข้าสู่การเชื่อฟัง 신라건이 아닌 복라건 상태에 있으면 เปลี่ยนจากสวนที่สูญเสียความสุขไปสู่สวนแห่งความสุข 그런 나를 통해서 그런 우리를 통해서 하나님이 하시는 것이 세상을 정복하는 โดยผ่าน 겁니다. เราโดยผ่านพวกเราพระเจ้าจะทรงปกครองโลกใบนี้ครับ 이건 아까 말씀드렸잖아요. 하나님이 처음부터 약속하신 ทุก 거예요. ท่านครับเหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้แก่เราตั้งแต่แรกเริ่ม 세상이 이 사실을 알았는데 반만 깨달은 โลกใบนี้ 거예요. รู้จักความจริงในเรื่องนี้ แต่ตระหนักเพียงแค่ครึ่งเดียว 그래서 우리는 세상이 하는 것을 참고로 해서 เพราะฉะนั้นขอให้เราอ้างอิงสิ่งที่เป็นของโลก 복음으로 재해석해가지고 แต่ตีความใหม่ด้วยข่าวประเสริฐ 정말 하나님이 원하시는 속으로 우리가 들어가는 และเข้า 거예요. ไปอยู่ในน้ำพระทัยที่พระเจ้าทรงต้องการจริง 그런 그 구원받은 자들이 모인 곳이 교회입니다. ๆ แล้วสถานที่ที่ผู้ที่ได้รับความรอดรวมตัวกันนั่นคือคริสตจักรครับ 그래서 여러분들 เพ 생각하시기에 ราะฉะนั้นในความคิดของทุกท่าน 이 땅에 가장 중요한 것이 어디냐? ทุกท่านคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด 여러분들의 가족들끼리 모여 사는 가족이 중요한 ครอบ 거죠. ครัวที่เราดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันนั่นก็ 가정이 สำคัญ 중요한 ครับ 거예요. ครอบครัวสำคัญมาก 또 여러분들이 또 지식을 배우는 학교가 중요한 แล้วโรง 거예요. เรียนที่เราเรียนรู้ก็สำคัญครับ 그러나 그 가정에서 그 학교에서 해결하지 못하는 것을 해결해 줄 수 있는 유일한 곳이 แต่ 교회입니다. สถานที่ที่สามารถแก้ไขปัญหาของครอบครัวและที่โรงเรียนได้ 그 해결의 방법이 오직 그리스도인 แล้ว 거예요. วิธีการนั้นคือพระคริสต์เท่านั้น 그래서 그리스도를 통해서 구원받은 이 사실이 เพราะฉะนั้นความรอดที่เราได้รับโดยผ่านพระคริสต์ 나를 점검하고 나를 체크하고 나를 발전시키는 시작입니다. คือจุดเริ่มต้นที่เราจะตรวจสอบตนเองพัฒนาตนเองและเติบโตมากขึ้น
그 시작이 올바르면 และถ้าจุดเริ่มต้นนั้นถูกต้อง 우리는 그 다음 단계를 계속 이어져 나갈 수 있는 เรา 거예요. จะไปในลำดับต่อไป 신라건의 인생을 통해서 เพราะฉะนั้นขอให้โดยผ่านชีวิตแห่งสวนที่สูญเสียความสุขนี้ 참으로 복락원의 인생을 누리고 ขอให้เรา 기대하면서 사는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้เราจะดำเนินชีวิตที่เป็นสวนที่มีความสุข 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 신라건의 이해를 통하여 복락원의 축복이 무엇인지를 깨닫게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้รู้จักสวนที่สูญเสียความสุข และให้ตระหนักในสวนแห่งความสุขนี้ 그리스도 안에서 하나님이 주인 되고 하나님이 주어가 되는 우리의 인생이 되게 하여 ขอให้การ 주옵소서. ดำเนินชีวิตของเรานั้นจะอยู่ในพระคริสต์และมีพระเจ้าเป็นคำประทานในชีวิตของเรา 우리에게 주신 이 말씀을 통하여 한 주간 세상 가운데 넉넉히 승리할 수 있는 삶이 되게 하여 พระ 주옵소서. วจนะในวันนี้เราจะดำเนินชีวิตที่สามารถเอาชนะโลกใบนี้โดยพระวจนะอย่างเหลือเฟือ 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.